สวัสดีค่ะคล้ายๆครอบครัววันนี้นะคะจุ๊บเอาเมนูโดนัทเค้กไวท์ช็อกโกแลตมาฝากเพื่อนๆค่ะเมนูนี้นะคะเราจะทำเป็นเค้กรูปโดนัทค่ะแล้วก็ตกแต่งด้วยไวท์ช็อกโกแลตเนาะยังไงเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะส่วนผสมเมนูของโดนัทเค้กไวท์ช็อกโกแลตมีดังนี้ค่ะแป้งเค้กบัตเตอร์มิลค์น้ำตาลทรายไวท์ช็อกโกแลตเนยจืดน้ำมันไข่ไก่กลิ่นวานิลาบัตเตอร์ผงฟูเกลือไวท์ช็อกโกแลตสำหรับไวท์ช็อกโกแลตตัวนี้จุ๊บเอามาตกแต่งตัวหน้าเค้กนะคะเกล็ดน้ำตาลสำหรับตกแต่งเพื่อนๆสามารถใช้เกล็ดน้ำตาลชนิดอื่นได้ค่ะสามารถใช้ตามใจชอบได้เลยและสีผสมอาหารสีชมพูส่วนผสมครบแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเดี๋ยวเรามาลงมือทำตัวโดนัทเค้กไวท์ช็อกโกแลตกันเลยนะคะอันดับแรกค่ะส่วนผสมที่จุ๊บจะต้องใช้จะมีเนยน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำมันค่ะเดี๋ยวใส่ทุกอย่างเข้าด้วยกันลงในโบว์เลยค่ะเราจะตีส่วนผสมทั้ง3อย่างนี้ค่ะให้ขึ้นฟูจนกลายเป็นสีขาวแล้วก็น้ำมันค่ะใช้สปีดสูงได้เลยนะคะพอส่วนผสมเข้าที่แล้วนะคะก็จะเป็นสีขาวแบบนี้เลยค่ะแล้วเราก็ใช้ไม้พายนะคะเกี่ยเขาให้เข้ากันขั้นตอนต่อไปค่ะจุ๊บก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะแล้วก็ตีให้เข้ากันอีกรอบนึงนะคะหลังจากนั้นค่อยใส่ตัวบัตเตอร์มิลค์ผสมกับของแห้งค่ะโอเคค่ะพอส่วนผสมเข้ากันดีเป็นเนื้อแบบนี้แล้วนะคะจุ๊บก็จะผสมส่วนของแห้งค่ะที่เป็นตัวเกลือแล้วก็ผงฟูค่ะลงในแป้งแล้วก็คนเขาค่ะแล้วเดี๋ยวจุ๊บจะใส่ของแห้งสลับกับตัวบัตเตอร์มิลค์นะคะเราแบ่งใส่ประมาณ2รอบค่ะพอใส่แบบนี้เสร็จแล้วก็ตีได้เลยค่ะใช้สปีดต่ำนะคะโอเคค่ะจุ๊กก็ใส่ส่วนผสมครบแล้วนะคะขาดตัวบัตเตอร์วานิลาบัตเตอร์ค่ะที่เป็นกลิ่นอันนี้เราก็ใส่อันนี้ในขั้นตอนสุดท้ายเลยค่ะแล้วก็ตีแค่แป๊บเดียวค่ะโอเคค่ะส่วนผสมก็เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปค่ะจุ๊กก็จะเอาส่วนผสมอันนี้ใส่แม่พิมพ์ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะอันนี้นะคะก็เป็นพิมพ์ที่จุ๊บเตรียมไว้สำหรับทำโดนัทเค้กค่ะก็จะเป็นทรงประมาณนี้มีรูตรงกลางค่ะแล้วจุ๊บก็ได้ทาเนยขาวนะคะรอบๆพิมพ์เลยค่ะเพื่อที่ว่าเวลาเราใส่ตัวเนื้อเค้กลงไปค่ะแล้วเอาเข้าอบมันจะไม่ติดตัวแม่พิมพ์ค่ะเดี๋ยวจุ๊บก็จะเทเนื้อเค้กลงในนี้เลยค่ะเนี่ยค่ะก็ค่อยๆแบ่งเขาให้เข้ากันแล้วก็เท่าๆกันหน่อยอะค่ะ
พอเทใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ค่อยๆเกี่ยเขาให้ส่วนผสมอะค่ะแต่ละด้านมันเท่ากันเพราะเวลาอบออกมาค่ะมันจะได้ฟูเท่ากันเนาะอันนี้นะคะจุ๊บจะอบที่อุณหภูมิ170องศาค่ะนานประมาณ 10-15 นาทีค่ะแล้วก็ใช้ไฟบนล่างแล้วก็พัดลมเลยค่ะเดี๋ยวเราอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงค่ะเดี๋ยวจุ๊บก็จะมาลงมือตกแต่งตัวเค้กโดนัทไวท์ช็อกกันนะคะอันนี้จุ๊บก็ได้ละลายตัวไวท์ช็อกโกแลตค่ะในไมโครเวฟเรียบร้อยแล้วให้เหลวเป็นแบบนี้เลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวจุ๊บจะผสมสีชมพูนะคะกับตัวไวท์ช็อกโกแลตค่ะเพื่อที่จะเอามาเคลือบกับตัวเค้กค่ะถ้าเพื่อนๆชอบสีสดๆนะคะก็สามารถใส่เยอะได้เลยค่ะอันนี้จุ๊บอยากได้แบบพาสเทลหน่อยๆก็ไม่ต้องการให้มันเข้มมากคนเคล้าให้เข้ากันค่ะสีที่จุ๊บได้นะคะก็เป็นหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะก็ชมพูกึ่งพาสเทลนิดๆเนาะแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปค่ะจุ๊บก็จะนำตัวไวท์ช็อกค่ะมาเคลือบกับตัวเค้กโดนัทของเราอันนี้ก็เป็นเค้กโดนัทนะคะที่จุ๊บได้อบเสร็จแล้วก็เอาออกจากพิมพ์ค่ะพักไว้ให้เย็นก่อนที่เพื่อนๆจะนำมาราดตัวไวท์ช็อกโกแลตค่ะต้องพักให้ตัวเค้กเย็นสนิทก่อนนะคะเพราะไม่งั้นค่ะถ้าสมมติยังอุ่นอยู่อะค่ะเราราดตัวช็อกโกแลตลงไปมันก็จะละลายได้ค่ะเดี๋ยวจุ๊บจะเริ่มเคลือบตั้งแต่ด้านข้างในนะคะโอเคค่ะจุ๊บก็ได้เคลือบตัวไวท์ช็อกโกแลตนะคะเรียบร้อยแบบนี้แล้วค่ะถ้าเพื่อนๆเคลือบเสร็จแล้วมันยังไม่เรียบนะคะเพื่อนๆก็สามารถเคาะตัวเค้กก่อนได้ค่ะแต่ว่าเคาะไม่ต้องแรงมากนะคะพอมันเรียบแบบนี้แล้วจุ๊บก็จะมาตกแต่งด้วยเกล็ดน้ำตาลแล้วก็ตัวไวท์ช็อกโกแลตค่ะนี่ก็เป็นเกล็ดน้ำตาลที่จุ๊บเตรียมไว้ก่อนอื่นจุ๊บจะโรยด้วยไวท์ช็อกโกแลตก่อนนะคะโอเคค่ะพอจุ๊บโรยไว้ช็อกโกแลตเสร็จแล้วจุ๊บก็จะโรยด้วยเกล็ดน้ำตาลที่เตรียมเอาไว้ค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวจุ๊บจะเอาตัวเค้กนะคะไปแช่ตู้เย็นค่ะให้ตัวไวท์ช็อกโกแลตมันเคลือบแบบเซตตัวก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะมาจัดเสิร์ฟกันค่ะโอเคค่ะนี่ก็เป็นตัวเค้กโดนัทนะคะที่จุ๊บได้ตัดเรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้ก็พร้อมจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะสำหรับวิธีทำและอัตราส่วนนะคะเพื่อนๆเข้าไปดูได้เลยค่ะที่เว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้จุ๊บขอตัวไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ